โหดูรถข้างหน้าน้ำกระจุยไปผ่านได้ไหมเนี่ยน้ำมันไม่มีทางไปเริ่มจอดกันแล้วเริ่มไม่มั่นใจว่าจะไปได้ไหมโอ้ยฝั่งนั้นไหลแล้วฝั่งนั้นน้ำไหลพาดถนนแล้วแล้วอันนี้คือจอดนะดูได้สิคะท่านผู้ชมข้างหน้าตรงนั้นค่ะตรงไหนคะ ดูต้นไม้สิคะตามทุ่งนานี่คือท่วมกันหมดแล้วโอ้โหตรงนี้คือแบบไหลข้ามจากถนนฝั่งนี้ไปอีกฝั่งหนึ่งฝั่งโน้นคือลุยกันแล้วแต่ว่าถ้าติดตกอย่างนี้อีก3 วันติดกันนี่มีสิทธิ์เหมือนในข่าวนะนี่สัก3 วันจะเรียบร้อยเลยนี่ขนาดเพิ่งผ่าน24 ชั่วโมงเนี่ยนู่นคือตามนานี่คือท่วมกันหมดแล้วมาตรงถนนคือเริ่มไหลจากข้ามจากฝั่งนี้ไปอีกฝั่งโน้นต้นไม้ก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วไม่รู้วันนี้ต้องจอดรถนอกบ้านอย่างนี้เราอัพส่งรูปแล้วได้ส่งรูปให้จ่าดูไหมต้นไม้หักลงตรงทางเข้าหน้าบ้านพอดีดูรถพุ่งมาต้องรีบไปไม่ได้กลัวพี่ใหญ่มาโอ้โหสะพานตรงนี้โอ้มันเยอะเนี่ยตอนมายังไม่มีอันนี้นะจ๊ะนี่แหละมันขึ้นสูงมันเร็วแล้วเนี่ยใช่มันขึ้นสูงมันตอนที่เรามาเนี่ยออกมาก็ยังไม่มีด้วยนะฝั่งนั้นไม่มีด้วยโอ้ดูคือฝั่งโน้นพุ่งแล้วนะเพราะฝั่งนั้นมันจะต่ำกว่าเราน้ำไหลไปฝั่งนั้นคือต้องถ้างั้นเราว่าปลอดไปออกจากพื้นที่ตรงนั้นไปก่อนดีกว่าใช่